เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตุ๊กๆไปนะครับไปนั่งแวะไปลงที่สแตนนะครับตอนนี้เราเจอพี่แบงค์สเปกเตอร์แล้วโอ้สุดจัดเลยสุดจัดอ่ะตอนนี้กำลังจะเริ่มแข่งแล้วนะครับ